ช่างหัวคุณสิครับชื่อหนังสือครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากเอามาสรุปให้คุณผู้ฟังมากๆทำไมในบางเวลาทุกไอเดียที่ดีมันเริ่มต้นมาจากการฟังเสียงของตัวเองในเอพิโซดนี้ครับผ่อนคลายครับเนื้อหาไม่เครียดเลยและที่สำคัญคือคุณผู้ฟังจะเข้าใจเสียงของตัวเองมากขึ้นไม่ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังจะถูกกดดันจากความคาดหวังไม่ว่าจะจากใครก็ตามท้ายที่สุดแล้วเสียงที่คุณควรฟังมากที่สุดคือเสียงของตัวเองในเอพิโซดนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังได้เจอกับเสียงของตัวเองผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast. ในเอพิโซดนี้ครับแด่คุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังถูกกดดันจากความคาดหวังของสังคมก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสืออาจจะรุนแรงนิดนึงช่างหัวคุณสิครับหลักๆเลยแก่นของหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องฟังเสียงของทุกคนเพราะทุกไอเดียที่ดีเริ่มต้นจากการเลิกฟังเสียงของคนอื่นเทรนด์หลักๆที่เรามักจะเจอกันก็คือเราจะตามเทรนด์สังคมเราจะตามกระแสสังคมมันกลายเป็นว่าเราถูกความคาดหวังของสังคมกดดันผมต้องบอกก่อนว่าความผิดไม่ได้อยู่ที่สังคมนะครับความผิดอยู่ที่ตัวพวกเราเองอยู่ที่ตัวท่านเองที่เลือกที่จะฟังเสียงของคนเหล่านั้นเพราะแท้จริงแล้วสิ่งที่ท่านควรฟังมากที่สุดคือเสียงของท่านเองดังนั้นเราจะต้องรับผิดชอบผลลัพธ์และชีวิตของตัวเองผมจึงเอาหนังสือเล่มนี้มาให้กับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้จะทำให้เราอยากฟังตัวเองมากขึ้นหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือของคุณชื่ออ่านยากมาก Hugh MacLeod นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ผมชอบคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ผมบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังสามารถถอดสมองแล้วก็ฟังได้เลยเพราะคุณผู้ฟังจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นดังนั้นเรามาเริ่มต้นกับหนังสือเล่มนี้กันครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านให้ลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองการเรียนรู้ที่จะเป็น best version คือการพาชีวิตของเราไปเจออิสรภาพครับเรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่1กันข้อที่1อย่าฟังความเห็นของคนอื่นเท่านั้นครับอันนี้คือข้อแรกค่อนข้างรุนแรงนิดนึงแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมบางทีคุณไม่จำเป็นจะต้องฟังคนอื่นเลยคุณแมคลีออดครับเขาได้บอกไว้ว่าเพราะว่ายิ่งไอเดียของคุณแปลกใหม่เท่าไหร่โอกาสที่คนอื่นจะให้คำแนะนำที่ดีกับคุณได้ก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่กำลังฟังผมอยู่มีความฝันแต่ถ้าพอเราเอาความฝันของเราเนี่ยไปเล่าให้ใครบางคนฟังส่วนใหญ่เขาจะไม่เข้าใจซึ่งไม่ใช่ความผิดของพวกเขาเพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะเข้าใจความฝันของตัวเองซึ่งตรงนี้เองครับเป็นจุดเริ่มต้นของผู้เขียนครับคุณแมคลีออดตัวเขาเป็นนักเขียนโฆษณามานานกว่า10 ปีเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมีอิสระภาพในชีวิตเขาก็เลยเริ่มต้นพัฒนาทักษะการเขียนการ์ตูนขึ้นมาด้วยครับเขาเน้นวาดการ์ตูนด้านหลังนามบัตรขณะที่กำลังนั่งอยู่ตามผับและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆสุดท้ายภาพที่เขาวาดกลายเป็นต้นกำเนิดของบล็อกที่ชื่อว่า gappingvoice.com ครับซึ่งบล็อกนี้โด่งดังมากโด่งดังในฐานะบล็อกที่แบ่งปันมุมมองอันเฉียบคมไม่เหมือนใครและสะท้อนสังคมซึ่งมีคนติดตามถึง2 ล้านคนทำให้คุณแมคลีออนเนี่ยได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเราสามารถมีอิสรภาพในชีวิตได้แต่บางทีเราจะต้องฟังตัวเองมากกว่าเสียงของคนอื่นเพราะตอนที่คุณแมคลีออดครับพยายามพาตัวเองไปเป็นนักเขียนการ์ตูนหลังนามบัตรเนี่ยพอเขาเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังเขาก็บอกว่าคุณจะไปหากินกับงานนี้ได้อย่างไรงานนี้มันไม่ได้มีความมั่นคงเลยแต่ตอนนี้คุณแมคลีออดเขามีอิสรภาพไปแล้วครับเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละแต่เขารู้สึกมีความสุขมันเป็นงานอดิเรกของเขาสามารถเลี้ยงชีพเขาได้ดังนั้นครับเขาจึงได้เอาบทเรียนนี้มาไว้ในข้อแรกเมื่อคุณมีไอเดียใหม่ๆคุณไม่รู้หรอกว่าไอเดียของคุณดีหรือเปล่าคนอื่นๆรอบตัวก็ไม่รู้เหมือนกันครับอย่างมากก็มีแค่ตัวคุณเองเท่านั้นที่รู้สึกได้ว่าผลลัพธ์มันจะต้องออกมาดีนะแต่อย่างที่เรารู้กันครับการเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองมันอาจจะดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายเพราะความเชื่อของเราเนี่ยมักจะถูกสั่นคลอนอยู่ตลอดเวลาเรามักกลัวความรู้สึกของตัวเองครับเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เรารู้สึกกับสิ่งที่คนอื่นๆบอกมันมักจะสวนทางกันเสมอและอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติว่าคุณผู้ฟังเริ่มที่จะมีความฝันอยากจะประสบความสำเร็จแล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าเวลาคุณผู้ฟังอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นคนรอบข้างของคุณจะรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนตามด้วยหรือเปล่าเขาจะรู้สึกไม่สบายใจครับเพราะถ้าคุณเปลี่ยนตัวตนเป็นคนที่ดีขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับคุณก็จะต้องเปลี่ยนตามไปด้วยเพื่อนๆอาจจะอยากให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมเพราะพวกเขารักคุณอย่างที่คุณเป็น
ดังนั้นครับพวกเขาจึงไม่อยากให้คุณเปลี่ยนแปลงและอาจจะต่อต้านทุกอย่างที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยซึ่งนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับและบางทีเราเองก็เป็นคนทำแบบนั้นเหมือนกันถ้าคุณเป็นหนึ่งในเพื่อนเหล่านั้นลองดูว่าคุณเป็นคนฉุดรั้งความสำเร็จของคนอื่นด้วยหรือเปล่านี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาคุณผู้ฟังมีความฝันพยายามอย่าเอาไปปรึกษาเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในเกรดเดียวกับคุณครับเอาไปปรึกษาคนที่เก่งกว่ามันจะได้ผลกว่าเพราะเพื่อนร่วมงานก็ไม่อยากเห็นคุณเปลี่ยนครับซึ่งมันไม่ใช่ความผิดนะครับแต่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณก็จะต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นและคุณจะต้องการความสัมพันธ์เดิมๆน้อยลงเพราะคุณอยากจะเจอคนที่เก่งกว่าสำเร็จมากกว่าดังนั้นครับไอเดียที่ดีจะเปลี่ยนแปลงสมดุลบางอย่างระหว่างความสัมพันธ์ของคนเราในช่วงเริ่มแรกไอเดียที่ดีจึงมักจะถูกต่อต้านเสมอครับดังนั้นถ้าคุณผู้ฟังมีความฝันแล้วมีใครก็ตามมาบอกว่าไอสิ่งที่คุณฝันเนี่ยมันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะผมว่านั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่าสิ่งที่คุณฝันเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของคุณเอาล่ะครับหัวข้อที่1ก็ค่อนข้างชัดเจนอย่าฟังความคิดเห็นของคนอื่นโดยเฉพาะถ้าความฝันของคุณเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่เรามาที่บทเรียนข้อที่2กันสมมุติถ้าคุณผู้ฟังมีความฝันนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นไอเดียที่ใหญ่โตครับขอแค่เป็นไอเดียของคุณเองก็พอในข้อนี้สำคัญมากคุณผู้ฟังยังจำคำถามหนึ่งหรือเปล่าที่ผมค่อนข้างบ่อยก็คือนิยามความสำเร็จของตัวท่านคืออะไรนี่เป็นคำถามที่สำคัญมากถ้าตัวท่านเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นคำนิยามความสำเร็จของตัวเองนั่นไม่ใช่ความฝันของคุณนั่นคือความฝันของคนอื่นความฝันของคุณตัวคุณจะต้องเป็นคนเลือกและเขียนมันขึ้นมาเองครับแน่นอนครับเราทุกคนต่างก็เคยประทับใจในใครบางคนแล้วเราอยากจะมีชีวิตแบบเขาแต่เชื่อเถอะครับท้ายที่สุดแล้วชีวิตที่คุณเป็นคนเลือกเองต่างหากจะทำให้คุณพึงพอใจไปจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิตสมมติว่าคุณผู้ฟังเห็นช่วงนี้ธุรกิจเทคโนโลยีเนี่ยทำแล้วได้กำไรดีมากเลยถ้าคุณผู้ฟังไปทำเกี่ยวกับธุรกิจเทคโนโลยีโดยที่คุณไม่ได้หลงไหลคุณไม่ได้มีความรู้จริงๆเกี่ยวกับธุรกิจนั้นเลยต่อให้คุณจะทำออกมาดีขนาดไหนคุณก็รู้สึกไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำท้ายสุดแล้วสิ่งที่คุณทำแล้วมันจะสำเร็จแล้วมันส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้มันคือสิ่งที่อยู่ในตัวของคุณจริงๆครับคุณแม็กลิออตเขาบอกว่าพลังงานที่คุณทุ่มให้กับงานของคุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้มากกว่าเนื้องานจริงๆหากงานนั้นมาจากตัวตนของคุณอำนาจที่คุณมีเหนืองานของคุณจะผลักดันให้คนอื่นพยายามสร้างผลงานของตัวเองมันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ว่าทำไมคุณจะต้องเข้าใจและนิยามความสำเร็จของตัวเองให้เป็นเมื่อคุณมาถึงจุดนี้มันคือจุดนี้เท่านั้นที่โลกภายนอกจะเริ่มต้นหันมาสนใจผลงานและชีวิตของคุณเพราะการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นนี่แหละจะทำให้งานของคุณมีพลังยิ่งไปกว่าจุดประสงค์เริ่มแรกของมันผมชอบประโยคนึงที่คุณแม็กลิออกเขาได้เขียนครับข้อเสียของการเกิดเป็นแกะก็คือความเบื่อหน่ายเพราะคุณจะต้องตามฝูงข้อเสียของการเกิดเป็นหมาป่าก็คือความโดดเดี่ยวทีนี้คุณผู้ฟังจะต้องพิจารณาแล้วว่าคุณจะเลือกเป็นใครครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่หัวข้อต่อไปครับคือการให้เวลากับมันในช่วงก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังน่าจะได้ฟังหนังสือ The Compound Effect ไปแล้วเรื่องของความสำเร็จมันวิธีการที่จะประสบความสำเร็จมันโคตรน่าเบื่อและโคตรธรรมดาครับผมใช้คำนี้เลยแต่นั่นแหละครับความสม่ำเสมอความมีวินัยการให้เวลากับมันคือทางที่ดีที่สุดแล้วในการสร้างความสำเร็จในชีวิตหัวข้อนี้ครับให้เวลากับสิ่งที่คุณหลงไหลครับการทำอะไรที่มีคุณค่าสักอย่างมันต้องใช้เวลาไม่มีทางที่คุณจะร่ำรวยภายใน1 เดือนจากการนั่งอยู่หน้าจอคอมหรือถ้าคุณได้เงินจำนวนมากเลยจากการใช้เวลาเพียงแค่1 เดือนคุณมีแนวโน้มมากว่าเงินจำนวนนั้นจะหายไปอย่างรวดเร็วหรือแม้แต่เรื่องของการหุ่นดีการมีซิกแพคภายใน1 สัปดาห์มันคือเรื่องโกหกทุกอย่างจะต้องใช้เวลาหากการมีซิกแพคมันเป็นเรื่องที่ง่ายป่านนี้คนทั้งโลกหุ่นดีกันไปหมดแล้วหากการทำธุรกิจเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากเลยป่านนี้คนประสบความสำเร็จและร่ำรวยกันหมดแล้วครับแต่เพราะมันยากนี่แหละครับมันถึงดีมันถึงมีค่าถ้ามันง่ายและมันธรรมดาเราจะทำกันไปทำไมประโยคนี้เป็นประโยคของพี่ชายผมเองขุนเขาครับผมติดหนี้บุญคุณพี่ชายคนนี้มากและไม่ว่าอย่างไรก็ตามการทุ่มเทความพยายามความทรหดหรือความอึดมันใช้ตัดสินได้อย่างชัดเจนว่าใครจะประสบความสำเร็จและใครจะล้มเหลวได้แม่นยำถึง 90% ครับผมชอบส่วนนี้ที่คุณแม็กลิออตเขาได้เขียนไว้ถ้าหากมีคนในวงการเดียวกับคุณประสบความสำเร็จมากกว่าคุณอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำงานหนักกว่าแน่นอนว่าเขาอาจจะมีพรสวรรค์หรือมีต้นทุนมากกว่าหรือเข้าหาคอนเนคชั่นได้เก่งกว่าแต่อย่าได้ริเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นข้อแก้ตัวเด็ดขาดเพราะเมื่อเวลาผ่านไปข้อได้เปรียบที่ว่าก็จะยิ่งลดความสำคัญลง
เรื่อยๆครับโลกของเราจึงมีแต่คนธรรมดาที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายทั้งที่พวกเขาเองก็มีพรสวรรค์เหลือล้นและมีเส้นสายยุบยับตรงนี้คุณแมคลีออตเขาได้เขียนไว้ครับการจะเป็นคนเก่งในเรื่องอะไรสักอย่างมันเหมือนกับการเล่นสเก็ตลีลาหากคุณผู้ฟังไปดูคนเล่นสเก็ตเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเขาเล่นแล้วโฟลว์แล้วมันดูเหมือนง่ายมากเลยแต่พอเราเป็นเล่นจริงๆมีล้มครับและเจ็บด้วยท้ายที่สุดแล้วคุณจะดูเก่งก็ต่อเมื่อคุณทำให้มันดูเป็นเรื่องง่ายแต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายมันไม่เคยง่ายและนี่เองคือสิ่งที่เรามักจะลืมกันไปดังนั้นครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนดูว่าตัวเลือกที่คุณเลือกที่จะทำในแต่ละวันเป็นตัวเลือกที่ง่ายหรือเป็นตัวเลือกที่ท้าทายและส่งผลกับความสำเร็จของคุณสุดท้ายแล้วคนที่รับผิดชอบความสำเร็จหรือความล้มเหลวในชีวิตก็คือตัวท่านเองครับอันนี้เป็นหัวข้อที่3ที่ผมนำมาให้ครับเรามากันที่หัวข้อต่อไปครับทุกคนเกิดมาเป็นนักสร้างสรรค์ตอนอยู่อนุบาลเราต่างได้รับแจกสีเทียนไว้ขีดเขียนเล่นตอนเด็กๆเราจะมีความคิดสร้างสรรค์ครับผมยังจำตอนที่น้องสาวผมไปขีดเขียนกำแพงได้ตอนนั้นความคิดสร้างสรรค์เขาสูงมากครับสำหรับตัวผมเห็นแล้วเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันคือกำแพงนี่เป็นสีเต็มเลยซึ่งวัยเด็กของพวกเราทุกคนจะเป็นแบบนั้นครับผมเชื่อว่าในช่วงวัยเด็กเนี่ยเราจะค่อนข้างซนกันหมดเลยเรามีความคิดสร้างสรรค์มากเลยแต่ถ้าถามว่าพอเราโตเป็นผู้ใหญ่ความคิดสร้างสรรค์เหล่านั้นมันหายไปหรือเปล่ามันไม่ได้หายไปครับแต่เราเนี่ยแหละเป็นคนกดมันไว้เองมันอาจจะจริงอยู่ครับเมื่อเราโตขึ้นสีเทียนที่เราเคยได้รับตอนเด็กๆอาจจะถูกยึดไปเราเอาหนังสือเรียนสุดแสนจะน่าเบื่อหน่ายอย่างตำราคณิตศาสตร์ตำราประวัติศาสตร์แล้วเราก็เรียนรู้ไปโดยที่ไม่ได้ตั้งคำถามเลยว่าเรียนไปทำไมแต่หากเราลองฟังตัวเองดีๆจะมีตัวเราคนหนึ่งส่งเสียงเล็กๆบอกเราว่าขอสีเทียนมาขีดเขียนในชีวิตอีกครั้งหนึ่งได้ไหมตอนนี้คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะอยากทำธุรกิจอยากเขียนหนังสืออยากจะทำงานฟรีแลนซ์ซึ่งมีอำนาจเหนือเวลาของตัวเองแต่มันติดอยู่อย่างเดียวก็คือเราอาจจะกลัวใช่ไหมครับผมเข้าใจไม่เป็นไรแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเจอก็คือสมมติคุณผู้ฟังเริ่มมีความฝันบางท่านอาจจะอยากเขียนหนังสือมันจะมีเสียงขึ้นมาว่าถ้าคุณเขียนหนังสือจนจบเล่มแล้วไม่มีสำนักพิมพ์ไหนสนใจถ้าคุณเขียนโปรแกรมขั้นเทพระดับพลิกโลกได้สำเร็จแต่หานักลงทุนมาสนับสนุนสตาร์ทอัพของคุณไม่ได้ล่ะถ้าคุณเขียนบทหนังจบสมบูรณ์แต่หาโปรดิวเซอร์ไม่ได้ล่ะถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณเจ๊งล่ะคุณจะมีความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมาครับซึ่งนั่นไม่ใช่เสียงเล็กๆที่กำลังขอสีเทียนคืนนั่นคือเสียงของคุณในวัยผู้ใหญ่มันคือเสียงน่าเบื่อน่ารำคาญของคุณเองที่พยายามทำให้เสียงเล็กๆของคุณหุบปากแต่ท้ายที่สุดแล้วเสียงเล็กๆของคุณที่บอกว่าขอสีเทียนคืนแล้วมาสร้างสรรค์ชีวิตใหม่อีกครั้งคุณจะต้องฟังเสียงนั้นต่อให้คุณจะมีความฝันอะไรก็ตามลองดูว่าตอนนี้คุณเริ่มต้นวางแผนหรือลงมือทำจากจุดที่เล็กที่สุดแล้วหรือยังบางคนมีความฝันอยากทำธุรกิจแต่ไม่ได้หาความรู้เพิ่มไม่ได้อ่านหนังสือเพิ่มแล้วก็บ่นว่าทำไมงานประจำมันน่าเบื่อถ้าคุณมีความฝันทำเลยครับลงมือสร้างสรรค์อะไรสักอย่างได้เลยสร้างอะไรบางอย่างที่มันพิเศษกับชีวิตของตัวท่านเองต่อให้มันจะสำเร็จหรือล้มเหลวแทบจะไม่สำคัญเลยครับหากมันล้มเหลวคุณได้เรียนรู้หากมันสำเร็จนั่นคือผลกำไรที่คุณได้สร้างขึ้นมาเองท้ายที่สุดแล้วเสียงเล็กๆของคุณไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นเพราะอยากให้คุณร่ำรวยกว่านี้หรืออยากให้คุณได้สนิทกับดาราหรือคนดังเสียงเล็กๆของคุณมาหาคุณเพราะจิตวิญญาณของคุณต้องพึ่งพาเสียงนั้นมีหลายอย่างที่คุณยังไม่ได้ทำมีอีกหลายอย่างที่คุณยังไม่ได้พูดมีอีกหลายอย่างที่คุณยังไม่ได้ไปพบเจอกับประสบการณ์นั้นแต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ฟังเสียงของตัวเองตอนนี้ผมกล้าเดิมพันเลยว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตคุณจะเสียใจกับสิ่งที่คุณไม่ได้ทำเพราะนี่คือสิ่งที่มนุษย์เสียใจมากที่สุดครับคุณต้องเงี่ยหูฟังเสียงเล็กๆของคุณเพราะถ้าคุณไม่ฟังเสียงนั้นก็จะจางหายไปพร้อมกับตัวตนของคุณด้วยครับเรามากันที่หัวข้อต่อไปครับผมเชื่อว่าหัวข้อนี้ให้แรงบันดาลใจกับพวกเราทุกคนได้แน่นอนเราทุกคนมีภูเขาเอเวอเรสต์เป็นของตัวเองครับและเราเกิดมาในโลกนี้เพื่อที่จะปีนขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นคุณแมทลีออตเขาเขียนไว้แบบนี้ครับผมชอบมากแน่นอนเรามีภูเขาที่เราจะต้องปีนไปในชีวิตคุณอาจจะไม่มีวันไปถึงยอดเขาซึ่งมันเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้แต่ถ้าคุณไม่แม้แต่จะพยายามอย่างจริงจังสักครั้งที่จะปีนไปให้สูงกว่าแนวหิมะอีกหลายปีต่อจากนี้คุณกำลังนอนรอความตายอยู่บนเตียงคุณจะรู้สึกว่างเปล่าในท้ายที่สุดทีนี้ผมก็อยากจะถามคุณผู้ฟังว่าแล้วยอดเขาเอเวอเรสต์ของคุณผู้ฟังคืออะไรสำหรับบางท่านอาจจะเป็นงานศิลปะในชีวิตการสร้างธุรกิจการเก็บเงินให้ได้ล้านบาทการสร้างครอบครัวการเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ธุรกิจต่างๆอะไรก็ได้ครับเป็นอะไรก็ได้ไม่มีสิ้นสุดแต่นั่นแหละครับคือภูเขาเอเวอเรสต์ของคุณผู้ฟังแต่เราทุกคนมีภูเขาที่จะต้องปีนครับมันเป็นความฝันของพวกเราแต่บางทีเราเลือกที่จะไม่ปีนเพราะกลัวอะไรบางอย่างคำแนะนำของคุณแมคลีออตก็คือ
จริงๆคุณไม่จำเป็นจะต้องให้เขาให้คำแนะนำเลยเพราะคำแนะนำที่ดีที่สุดที่จะให้ได้ก็คือยอมรับว่าคุณมีภูเขาเอเวอเรสต์ที่คุณอยากจะปีนอยู่ในชีวิตถ้ายอมรับได้ก็แปลว่าคุณชนะสงครามไปครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ปีนเลยครับอย่าได้รอเพราะถ้าวันนี้คุณรอพรุ่งนี้คุณก็ต้องรอเรามากันที่หัวข้อต่อไปครับเกี่ยวกับเรื่องของความล้มเหลวและการยอมรับความเจ็บปวดในชีวิตถ้าคุณยอมรับความเจ็บปวดแต่โดยดีมันก็จะทำร้ายคุณไม่ได้เพราะอะไรคุณแม็กลีออตครับก็เขียนว่าการที่คุณอยากจะสำเร็จการที่คุณอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นคุณมีบางอย่างที่จะต้องเสียสละแน่ๆและบางทีคุณจะต้องล้มซึ่งเป็นเรื่องที่ดีการต้องเสียสละอะไรสักอย่างเพื่อสร้างงานทำให้คุณเจ็บปวดได้มากกว่าที่คาดคิดเสมอแน่นอนครับตอนที่เราเจอสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะคิดภาพไม่ออกเลยเฮ้ยความล้มเหลวในตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้นจริงเหรอแต่พอเวลาผ่านไปเราจะกลับมาขอบคุณเหตุการณ์เหล่านั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วการได้ตั้งใจสร้างสรรค์ความสำเร็จหรืองานสักชิ้นก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ในชาตินี้ถ้าคุณทำสำเร็จแน่นอนมันคุ้มค่าแต่ต่อให้คุณทำไม่สำเร็จตามเป้าหมายคุณก็จะได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างที่วิเศษและมหัศจรรย์มีคุณค่าแต่การไม่ลงมือทำแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าคุณเองก็อยากทำและมันมีโอกาสบางอย่างอยู่นี่ต่างหากคือสิ่งที่น่าเจ็บปวดสมมติว่าคุณผู้ฟังมีธุรกิจที่อยากจะทำมากเลยมีความฝันมานานแล้ววันนี้คุณเพิ่งเริ่มต้นทำผมกล้าบอกเลยว่าอีกไม่นานคุณจะล้มเหลวแน่ๆคุณจะมีเรื่องให้ปวดหัวแน่ๆครับแต่สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ดีมันคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตเพราะบางครั้งความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปสอนอะไรเราไม่ได้เลยแต่กลับสร้างอีโก้ให้กับเราด้วยแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ไม่เรียนรู้ความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตหากผมเอาบทเรียนจากหนังสือ Harvard ของคุณเวยซูอิงเขาได้เขียนไว้เลยว่าความโชคร้ายความล้มเหลวความเจ็บปวดคือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของชีวิตเรียนรู้จากครูเหล่านั้นครับเรามาดูกันที่หัวข้อนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินครับไม่น่าเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องเงินด้วยเขาบอกว่าจงอยู่อย่างประหยัดและเรียบง่ายครับนี่คือคำแนะนำของคุณแม็กลีออตคุณแม็กลีออตเป็นนักเขียนคนหนึ่งที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จในตอนนั้นครับในปี 1997 เขาได้งานในฝันเป็นครั้งแรกเขาได้เป็น copywriter เงินเดือนสูงมากมีห้องทำงานใหญ่โตมีอพาร์ตเมนต์อยู่ในนิวยอร์กใช้ชีวิตอยู่กับงานปาร์ตี้และสังคมหรูหราครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาค้นพบก็คือถึงแม้เขาจะได้เงินเดือนเยอะครับแต่กระเป๋าของเขาก็แห้งทุกสิ้นเดือนอยู่ดีนิวยอร์กเป็นเมืองที่ค่าครองชีพสูงครับและเขาก็ตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตให้สุดเหวี่ยงด้วยเพราะพอเงินเยอะเราจะรู้สึกมีอำนาจเราจะอยากยกระดับไลฟ์สไตล์ตามรายได้ที่เรามีนี่คือสิ่งที่เรามักจะเจอกันและพอถึงจุดหนึ่งครับเศรษฐกิจถดถอยครับในตอนนั้นงานที่เคยเข้ามาในบริษัทก็หายทำเอาให้คุณแม็กลีออตเนี่ยจะต้องไปนอนอยู่ข้างถนนถ้าเขาใช้ชีวิตให้เรียบง่ายและประหยัดกว่านั้นเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคได้ดีกว่านี้มากเขาจึงเขียนไว้เลยครับว่ายิ่งคุณใช้ชีวิตเรียบง่ายเท่าไหร่โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมันจะมีมากขึ้นสิ่งนี้เป็นความจริงเสมอเดี๋ยวเขาจะเล่าสิ่งนี้ครับเขาบอกว่ามีคนมากมายในชีวิตเหมือนตอนที่ตัวเขายังอยู่ในนิวยอร์กพอพวกเขาหาเงินได้เยอะเขาก็ผลาญหมดอย่างรวดเร็วยิ่งเราอายุมากขึ้นเราจะยิ่งอิจฉาคนพวกนี้น้อยลงครับคนเหล่านี้มีเงินมากมายก็จริงพวกเขาได้กินอาหารในร้านหรูในวันอาทิตย์มันก็จริงครับแต่พวกเขาก็จะต้องใช้จ่ายมหาศาลเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิพิเศษนั้นคนเหล่านี้ไม่กล้าแม้แต่จะขัดใจเจ้านายและต้องหวาดหวั่นขวัญผวาทุกครั้งที่ธุรกิจซบเซาครับดังนั้นการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้เรียบง่ายและประหยัดมากขึ้นมันคือการปกป้องอิสรภาพของตัวเองครับคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าพอเราทำงานเรามีเงินเยอะขึ้นเราจะยกระดับไลฟ์สไตล์สูงขึ้นพอเรามีระดับไลฟ์สไตล์ที่สูงขึ้นเราจะรู้สึกอยากให้คนอื่นรับรู้ไลฟ์สไตล์ของเราพอถึงจุดนั้นแหละครับคุณกำลังเอาอิสรภาพของตัวเองไปขายให้กับสายตาคนอื่นและพอถึงจุดหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องลดระดับไลฟ์สไตล์ตัวเองลงมาคุณจะทำไม่ได้นั่นคือการทำลายอิสรภาพของตัวเองครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่หัวข้อสุดท้ายครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ไม่ได้ยาวแล้วอ่านค่อนข้างสนุกครับหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ฟังสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดครับคุณแม็กลีออตเขาได้เขียนว่าหากเขาจำเป็นจะต้องสรุปเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ให้เป็นเหลือ1หรือ2บรรทัดเขาจะสรุปออกมาอย่างนี้ครับจงทำงานให้หนักอย่าหยุดมือใช้ชีวิตอย่างเงียบๆเรียบง่ายถ่อมตัวมองโลกในแง่ดีสร้างโอกาสด้วยมือของตัวเองเป็นคนดีและสุภาพเสมอนี่คือคำแนะนำที่คุณแม็กลีออตจะยกให้เป็นคำสรุปจากหนังสือเล่มนี้ครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือช่างหัวคุณสิครับที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังนะครับเนื้อหาที่ผมเอามาให้เป็นเนื้อหาที่เป็นคีย์ของหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ตอนที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบผมรู้สึกว่าบางที
ทำให้เรารู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้นอยากที่จะฟังเสียงของตัวเองมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เราพยายามค้นหากันครับและหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์ผมก็เลยเอามาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ในเอพิโซดนี้ครับและถ้าหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้และอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่าน Audiobook ผ่านหนังสือภาษาต่างประเทศคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาพิเศษเช่นกันครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างและในวันนี้ครับรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ